สวัสดีค่ะหมอกัญญมลอายุรแพทย์โรคไตนะคะกลุ่มต่อไปก็คือกลุ่มโพแทสเซียมค่ะกลุ่มนี้ค่ะจะเป็นกลุ่มที่คนเข้าใจผิดกันค่อนข้างมากบางคนจะเข้าใจว่าพอเป็นโรคไตปั๊บก็จะจำเป็นจะต้องคุมโพแทสเซียมทันทีซึ่งที่จริงไม่ใช่นะคะที่จริงในคนไข้ไตกลุ่มแรกๆค่ะ1 2 3A แบบนี้นะคะไตยังจะค่อนข้างปกติดังนั้นการควบคุมสมดุลเกลือแร่โพแทสเซียมค่อนข้างดีสามารถทานเกลือแร่ได้เราจะเริ่มจำกัดจริงๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นระยะ 3B เป็นต้นไปรวมทั้งระยะ 4 ระยะ 5 แล้วก็คนไข้ฟอกเลือดไตกลุ่มนี้จะเริ่มมีแนวโน้มของโพแทสเซียมสูงอย่างไรก็ตามเราจะจำกัดโพแทสเซียมก็ต่อเมื่อผลเลือดของคนไข้อยู่ในระดับที่อาจจะมีโพแทสเซียมสูงหรือว่าแนวโน้มค่อนข้างสูงนะคะดังนั้นแม้ว่าคนไข้ไตจะอยู่ในกลุ่ม 3B 4 5 หรือว่าคนไข้ฟอกเลือดก็ตามถ้าคนไข้ยังมีระดับเกลือแร่โพแทสเซียมที่อยู่ในระดับต่ำหรือค่อนต่ำค่ะคุณหมออาจจะแนะนำให้ทานอาหารโพแทสเซียมสูงได้นะคะส่วนถ้าเกิดคนไข้ที่ล้างช่องท้องค่ะการที่ล้างช่องท้องค่ะโพแทสเซียมจะออกมากับการล้างช่องท้องปริมาณค่อนข้างจะเยอะโดยแนวโน้มของคนไข้ที่ล้างไตทางช่องท้องก็อาจจะทานอาหารโพแทสเซียมได้มากกว่าคนทั่วไปอย่างไรก็ตามอันนี้ก็ยังต้องขึ้นกับระดับเกลือแร่โพแทสเซียมในเลือดอยู่ดีค่ะสำหรับเกลือแร่ฟอสฟอรัสค่ะอันนี้ก็ในไตกลุ่มแรกๆก็ทานตามความเหมาะสมเช่นกันส่วนไตกลุ่มระยะหลังๆนะคะตั้งแต่ระยะ 3B ขึ้นไปค่ะอันนี้การกำจัดเกลือแร่ฟอสฟอรัสจะเริ่มเสียไปละส่วนใหญ่ในคนไข้ไตระยะ 3B ขึ้นไปหมอก็จะแนะนำจำกัดอาหารที่มีเกลือแร่ฟอสฟอรัสสูงแล้วนะคะจะยกเว้นแค่ในคนไข้บางรายที่อาจจะมีเกลือแร่ฟอสฟอรัสต่ำในบางคนเท่านั้นค่ะเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องน้ำนะคะในคนไข้กลุ่มแรกๆค่ะก็สามารถทานน้ำได้นะคะแล้วก็สามารถทานน้ำได้ตามความเหมาะสมส่วนคนไข้ไตระยะ 3B ขึ้นไปค่ะก็อาจจะต้องตวงปัสสาวะแล้วก็ทานน้ำมากกว่าที่ปัสสาวะออกมาประมาณสัก500 ซีซีแล้วก็คนไข้ล้างไตทางช่องท้องกลุ่มนี้ก็จะมีการที่เคลียร์น้ำออกจากการล้างช่องท้องอยู่แล้วกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มที่สามารถทานน้ำได้มากกว่าคนทั่วไปอันนี้ก็ต้องปรึกษาคุณหมอเป็นรายๆไปนะคะดังนั้นรายละเอียดของคนไข้ไตแต่ละกลุ่มค่ะจะมีค่อนข้างจะมากทีเดียวนะคะเราจำเป็นจะต้องรู้ก่อนนะคะว่าตกลงว่าเราเป็นไตระยะที่เท่าไหร่กันแน่แล้วเราก็ค่อยมาดูค่ะว่าอาหารที่เหมาะสมสำหรับเราเนี่ยควรจะเป็นอาหารกลุ่มไหนนะคะนอกจากนี้ค่ะสมมติว่าตอนแรกเราเป็นไตระยะที่ยังไม่มากนะคะการคุมอาหารต่างๆการคุมน้ำค่ะอาจจะยังไม่ได้มากเท่าไหร่พอไตเริ่มเสื่อมลงการที่ไปพบคุณหมอแต่ละครั้งค่ะถ้าเกิดว่าไตเริ่มเสื่อมลงเริ่มมีเปอร์เซ็นต์การทำงานของไตน้อยลงค่ะอาจจะมีความจำเป็นในการที่จะต้องจำกัดอาหารบางอย่างมากขึ้นก็ควรจะต้องปรึกษาคุณหมอเป็นรายบุคคลนะคะที่หมอเล่าให้ฟังอันนี้เป็นเบื้องต้นสำหรับคนไข้โรคไตทั่วไปที่ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นอย่างนี้นะคะอย่างไรก็ตามการที่คนไข้แต่ละคนจะไปพบแพทย์นะคะควรจะดูเป็นรายๆไปนะคะเช่นว่าเราเป็นไตระยะหลังๆแล้วจริงๆแล้วควรจะจำกัดเกลือแร่โพแทสเซียมแต่ว่าของตัวเราเองอะค่ะเกลือแร่โพแทสเซียมค่อนต่ำอันนี้ก็สามารถที่จะทานเกลือแร่โพแทสเซียมได้หรือคนไข้ไตบางคนค่ะระยะไตยังแค่ระยะ 2 ระยะ 3 ต้นๆแต่ปรากฏว่าอาจจะมีเรื่องของยาบางตัวที่ทำให้เกลือแร่โพแทสเซียมสูงอยู่แล้วและมีความจำเป็นที่จะต้องได้รับยานั้นอาจจะทำให้ระดับเกลือแร่โพแทสเซียมของคนไข้อยู่ในเกณฑ์ที่สูงหรือค่อนสูงหรือมีแนวโน้มว่าจะสูงแล้วอันนี้คุณหมอก็อาจจะแนะนำให้เริ่มจำกัดอาหารโพแทสเซียมสูงบ้างนะคะรวมทั้งบางสถานการณ์ค่ะคุณหมออาจจะแนะนำให้จำกัดอาหารบางอย่างในบางช่วงอันนี้ก็ควรจะต้องดูเป็นรายบุคคลไปนะคะและเดี๋ยววิดีโอต่อไปหมอก็จะทำเรื่องของสารอาหารต่างๆเช่นเรื่องของเกลือแร่ฟอสฟอรัสเรื่องของอาหารกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วก็อาหารกลุ่มโปรตีนนะคะว่าในคนไข้ไตแต่ละระยะค่ะควรจะทานอาหารกลุ่มนี้อย่างไรให้เหมาะสมกับตัวเองนะคะสำหรับวันนี้หมอจะจบวิดีโอไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะท่านใดที่มีคำถามค่ะสามารถฝากคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างได้นะคะและท่านใดที่คิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ค่ะฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe แล้วก็กระดิ่งข้างๆด้วยนะคะสวัสดีค่ะ